1.5 Look on the end of that. อ้าวยูแค่ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้พาทุกคนมาช้อปปิ้งนะคะที่ Kmart Warehouse นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินดูอะไรกันนะคะทุกคนมีอะไรน่าสนใจอยากจะได้แก้วกาแฟสักหน่อยนะคะช่วงนี้เราขึ้นเวทีเนาะทุกคนเราจะต้องมีแก้วกาแฟไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวเดินมาดูแก้วกันนะคะหาแก้วแบบน่ารักอ่ะแก้วกาแฟนะคะ Coffee Cup สวยดีนะจะหาที่มันเป็นแบบ Monday Sunday อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขียนน่ารักหรือว่าแก้วกาแฟร้อนเนาะดูนะคะดูก่อนแก้วนะแก้วเห็นละหาอะไรที่มันแบบน่ารักอ่ะมาดูค่ะเพื่อนๆสินค้าลดราคา